วันนี้มาเที่ยวทะเลอาจารย์เอาสวัสดีวันนี้น่ะตักสิลงงมมะหอยได้ไหมวันนี้น่ะลาติพามาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องกันยายมางมมะหอยยายมางมมะหอยเด้อเบิ่งลมแหงท่านี่มันลงได้บ่มันสีหนาวเบิ่งน้ำทะเลน้ำขึ้นเปล่ามีเลยน้ำคลองมีร้านขายยายจิบไปกินยายขี่มาลมแหงคักแต่เบิ่งเนี่ยไปเฮาอยู่ในกระท่อมเนาะไปอยู่สักก่อนลมแหงมันลมแหงลมไหมลมคักสิปิดแต่เพราะหลังจากนี้คือแหงแต่เนี่ยลมแห้งแท้หนาวแล้วเมื่อนี้น่ะมันสิลงได้บ่มันหนาวเนี่ยลมแห้งเหมือนนี่ลมคักไปยามาเล่นเท้าเล่นอยู่ดีเด้ขึ้นไหมพี่น้องจำนี้แหละจ้ะคลิปหน้าค่อยฝากคลิปหน้าสิถ่ายให้เบิ่งตอนงมมะหอยแล้วจากสิถ่ายให้เบิ่งแล้วจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ